วัสดีค่ะดิฉันนางสาวอัศมาขุนรายารหัสนักศึกษา 6642002033 ค่ะวันนี้จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับอาการสะอึกว่ามีอาการสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะอาการสะอึกเกิดขึ้นได้อย่างไรอาการสะอึกเกิดจากการหดเกร็งกระบังลมโดยไม่ได้ตั้งใจเนื่องจากกระบังลมและกล้ามเนื้อช่องระหว่างซี่โครงทำงานไม่สัมพันธ์กันค่ะสาเหตุของการสะอึกมาจากอะไรบ้างสาเหตุนะคะ 1. ระบบประสาทที่ควบคุมกระบังลมถูกรบกวน 2. การขยายตัวของกระเพาะอาหารมากเกินไป 3. การเปลี่ยนที่รวดเร็วในอุณหภูมิห้อง 4. การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มากๆ 5. ก็คือปัญหาด้านจิตใจค่ะ เช่น การเกิดความเครียดตื่นเต้นหรือว่ากลัววิธีการแก้ไขการสะอึกเบื้องต้นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะคะก็คือ 1. สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วกั้นหายใจไว้สักพักจากนั้นหายใจออกแล้วก็ดื่มน้ำตามค่ะ 2. ทำให้ตกใจโดยไม่รู้ตัว 3. หายใจในถุงกระดาษค่ะ 4. ใช้นิ้วอุดหูทั้งสองข้างแล้วก็ดูดน้ำจากหลอดค่ะ 5. กั้นหายใจระยะสั้นๆแล้วก็นับ 1-10 ค่ะ